คนก็คือตอนแรกเราลงคลิปไปใช่ไหมว่าเรารีวิวอุปกรณ์แต่งหน้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้ดูค่ะก็จะมีอันเดิมก็จะมีอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะมาเนี่ยมันเป็นกากเพชรจริงทุกคนเดี๋ยวเราจะอันนี้ให้ดูใครว่าเราแกล้งเราไม่ได้แกล้งค่ะให้มาเจอตัวจริงไหมล่ะเนี่ยทุกคนอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเรามองเห็นนะคะแค่เราบอกว่ามันเป็นแบบกากเพชรทุกคนก็น่าจะรู้นะทุกคนก็ลองเอาแป้งผสมกากเพชรดูได้นะคะมันอาจจะเป็นเหมือนเราหรือไม่ถ้ามันมีอยู่แล้วเราก็ไม่รู้นะคะทุกคนเป็นเครื่องสำอางแม่แต่บางอันก็หายไปอะทุกคนเนี่ยแป้งตัวนี้ทุกคนลองไปหาซื้อกันได้นะทุกคนเดี๋ยวลงแอดเดตตาก่อนนะทุกคนตาเราเอาเป็นแบบสีชมพูดีกว่าโอเคทำเลยจ้าแจ่มมากทุกคนสวยอุ้ยเยอะไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะเป็นของเราแล้วสวยไหมทุกคนดูกระจกเลยค่ะทุกคนก็คือว่าดาวเป๊ะไหมเดี๋ยวขอตั้งรีดีก่อนรู้สึกว่ามันสวยอ่ะสวยมากโอ้โหอ่ะเอาเลยมาตรงนี้นางเทพบุตรจริงๆสเปกทอมมั้งสมาตาได้แล้วจ้ะอุ้ยมันอาจจะเบลอๆหน่อยนะในกล้องแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราบอกไปว่าสีมันจะฉูดฉาดมันจะแดงนิดนึงเราทาดีก่อนจุ่มไม่สีชุ่มไปเลยทุกคนจะได้รู้ว่ามันใส่จริงไหมตามที่ทุกคนแบบงงนะคะว่ามันจะใส่จริงเหรอพี่เอาให้ดูเลยไหมล่ะได้ดูนะเกือบเขาป้าใส่ชมพูค่ะตัวนี้เอาหมดค่ะเดี๋ยวลองดูในกระจกกันเลยนะมันใสมากอ่ะเหมือนเราทาชมพูแค่นิดเดียวอ่ะแบบนิดเดียวแบบ1%อ่ะมาตัวนี้มากมันเหลวมากแต่คลิปแรกเราพูดผิดนะทุกคนถ้ามันเหลวมันจะแดงค่ะทุกคนแต่ถ้ามันไม่ค่อยเหลวอ่ะแล้วเราทาเบาๆอ่ะมันจะสีใสค่ะทุกคนใสอ่อนๆทาอ่อนๆถ้าเราทาอ่อนสีก็จะใสค่ะแล้วพูดผิดนะทุกคนเพราะว่า
เราหาข้อมูลยังไม่ได้อะเราคิดค้นมาเองเราทดลองด้วยตัวเอง ไม่ได้ไปหาข้อมูลที่ไหนเดี๋ยวดูผ่านกระจกก่อนเหมือนไม่ได้ทาแต่ทาจริงนะไม่ได้หมดด้วยไม่ได้หมดด้วยนี่ดูเลยนี่ไม่ได้หมดนะไม่ได้หมดใครหาว่าหมดไม่หมดอันนี้ก็ไม่หมดดูตรงนี้อันนี้ไม่หมดอันนี้ไม่หมดนี่มันเป็นรอยค่ะทุกคนมันเป็นรอยหน้านี้ยังไม่หมดเลยใครหาว่าหมดให้คะแนนที่เราแต่งหน้ากี่คะแนนคะทุกคนเรารับแต่งหน้านะแต่ว่าเราไม่ได้แต่งหน้าให้มันสวยไงเราแต่งหน้าแบบลุคแบบธรรมดาค่ะแต่ว่าหาตัวเรายากเลยนะพิกัดเราก็คืออยู่เขาลิบงาค่ะทางไปบ้านวัดธรรมรังสีทุกคนอาจแบบไม่เจอเราหรอกแต่ว่าเพื่อนเราอาจจะมาเจอเรานะคะทุกคนเราปลื้มตัวนี้มากเราชอบตัวเนี้ยขอถ่ายอีกแล้วกันชอบอันนี้แดงจริงไม่ได้หมูมีตรงนี้ปาดไปเลยไหมล่ะปาดเลยกลัวมันแดงเกินอ่ะถ้าทาลิปทุกอันน่ะไม่ใช่ว่าเป็นลิปสีใสนะคะแต่ถ้าทาอ่อนมันก็จะใสคลิปแรกที่เราลงใครเชื่อคือแบบแกเป็นผู้หญิงจริงปะถ้าเป็นผู้ชายก็แบบไม่ได้ว่าเพราะผู้ชายไม่อินกับการแต่งหน้าเนาะผู้หญิงมันต้องอินขาวดูฉ่ำมากอันนี้ก็ทาเยอะนะก็จะยิ้มให้ดูแบ่แต่แบบโหแบ่เลยอะแบ่โอ้แบบมันเราลองชิมลิปได้ไหมลองเล่นนะทุกคนลิปมันไม่ทามันไม่ติดปากเราแล้วแค่แบบเฉยๆแกล้งทุกคนนะเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะใครอยากให้เราทำอะไรเนี่ยบอกเลยได้หมดเลยนะทำได้หมดทุกอย่างแต่ว่าเอาที่แบบเราใจกล้านะทุกคนคือแบบอย่านี้เราโอเคไหมคะทุกคนอย่ามาว่าเราเหมือนเดิมไม่ชอบทุกคนมาว่าค่ะเวลาโหดเนี่ยโหดยิ่งกว่าเพื่อนเลยค่ะโหดยิ่งกว่าหัวหน้าห้อยนะอันนี้ไม่หัวหน้ารองนะก็โหดแบบเลยอ่ะชอบเอาสิ่งนี้มันเยอะเหมือนเราไม่ได้ถ่าเราเหมือนแต่งไปโรงเรียนได้นะจริงๆก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย